ฟังนะพวกโค้ชพวกนี้เนี่ยมักจะบอกนะครับว่าทำอาชีพเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยไม่มีวันรวยนะครับแล้วก็มีเงินพอไม่พอใช้อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับนายจ้างหลายเนี่ยก็ยังพยายามดูแลลูกจ้างให้ดีที่ดูแลไม่ดีก็มีนะครับหรือลูกจ้างทำตัวไม่ดีเองก็เลยทำให้ไม่รวยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ลูกจ้างนายจ้างส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้ลูกจ้างได้ดีเพราะว่าเราก็อยากจะเกาะขายผ้าเหลืองเกาะขายกระโปรงลูกจ้างให้มันรวยขึ้นไปด้วยนะครับนะทีนี้อย่างที่เราคงเคยได้ยินเนี่ยครับว่าเนี่ยการรักษาลูกจ้างดีๆเนี่ยดีกว่าการไปหาใหม่ต้นทุนในการหาใหม่มันแพงกว่าดังนั้นชัวร์ว่าลูกนายจ้างส่วนใหญ่คงไม่อยากจะได้ให้ลูกจ้างไปไหนนะครับอยากจะดูแลให้ดีๆนะครับทีนี้การเป็นลูกจ้างเนี่ยถ้าเราเป็นลูกจ้างดีๆเนี่ยครับมันก็มีโบนัสมีเงินเดือนนะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับไม่ใช่ว่าตันอยู่แค่นั้นอยู่ที่เงินเดือนขั้นต่ำไม่ใช่นะครับไม่ใช่รายได้ขั้นต่ำรายวันรายขั้นต่ำแบบนั้นไม่ใช่นะคนที่มีความรู้ความสามารถก็ปรับเงินเดือนขึ้นไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงสถานะมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะจากเมสเซนเจอร์กลายเป็นนักวิชาชีพก็ยังทำได้เพราะค่อยศึกษาหาความรู้ไปนะครับนะถ้ายามว่างในการทำงานธุรกิจของเราเนี่ยเราต้องศึกษาความรู้ทักษะเพิ่มขึ้นเช่นมีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นเราจะได้อัปเกรดเรามากขึ้นหรือไปเรียนจบปริญญาตรีมาก็ได้รับฐานะดีขึ้นนะครับอย่างผมผู้เหมือนค่าทรัพย์สินเนี่ยใครที่สอบได้ผู้เหมือนขั้นสูงขึ้นเนี่ยแล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้เขาอีกเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีนะแต่ถ้าเกิดเราไประหว่างทำงานอยู่ประจำเนี่ยแล้วไปขายประกันหรือไปทำอาชีพอื่นเสริมเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้แล้วก็อาจจะไม่ได้พัฒนาวิชาชีพเรา KPI ของเราก็จะตกนะเมื่อ KPI ของเราตกอย่างนี้เนี่ยครับก็ไม่ได้การรับการขึ้นเงินเดือนหรือขึ้นแต่น้อยสู้คือไม่ได้นะการที่เราคอนเซนเทรตกับการงานที่ประจำของเราเนี่ยในฐานะลูกจ้างเนี่ยนะครับให้ความเจริญกับเราเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยคนที่ทำงานอยู่กับผม20กว่าปี30ปีเนี่ยมีครอบครัวมีลูกเมียเรียนจบมหาวิทยาลัยกันไปหมดแล้วนะบางคนก็เริ่มต้นชีวิตครอบครัวแล้วก็อยู่กันอย่างผาสุกนะอยู่ที่อื่นมาจะเครียดอยู่ที่นี่มาออกลูกกันใหญ่เลยนี่แล้วก็มีทุนการศึกษาด้วยนะเป็นต้นนะอย่าไปเชื่อพวกนี้ว่าออกไปทำอาชีพส่วนตัวเว้นแต่ว่าเรามีความเชี่ยวชาญมากในวิชาชีพนั้นๆเนี่ยนะครับหรือเราก็มีนอกจากมีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหาร